เคยรู้สึกเกลียดใครสักคนไหมคะอาจไม่ใช่ความเกลียดแบบร้ายแรงจนอยากทำร้ายแต่เป็นความรู้สึกขุ่นเคืองไม่ชอบใจและไม่ปรารถนาที่จะพบเจอเป็นความรู้สึกที่พอคิดถึงเรื่องราวหรือเห็นหน้าคนคนนั้นทีไรก็เหมือนมีก้อนกรวดในใจที่ขัดขวางความสบายใจของเราอยู่ตลอดเวลาบางทีความรู้สึกนั้นไม่ได้เกิดขึ้นแค่ตอนที่เราเจอเขาแต่เกิดขึ้นในทุกๆขณะที่เราคิดถึงเขาในขณะที่เรากำลังใช้ชีวิตอย่างปกติสุขความทรงจำบางอย่างก็ผุดขึ้นมาในหัวแล้วความรู้สึกไม่ดีเรานั้นก็กลับเข้ามาอีกครั้งกัดกินพื้นที่ในใจเราไปทีละน้อยทำให้เราต้องมานั่งเจ็บปวดกับเรื่องราวเดิมๆซ้ำๆอยู่คนเดียวเราอาจจะเคยคิดว่าความเกลียดชังนั้นเกิดจากเขาคนนั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือเรือนจำที่เราสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองค่ะเรือนจำที่ขังใจเราไว้กับอดีตความไม่พอใจและความทุกข์ที่ไม่มีวันจางหายไปหากเราไม่เรียนรู้ที่จะเปิดประตูให้ใจของเราเป็นอิสระยินดีต้อนรับสู่รายการพุทธสร้างสุขธรรมะในใจให้ชีวิตงดงามหากคุณกำลังมองหาหนทางแห่งความสงบสุขและปรารถนาที่จะเข้าใจโลกและใจของเราให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นโปรดกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆที่จะนำทางใจคุณสู่ความสุขค่ะการแผ่เมตตาให้คนที่เกลียดอาจฟังดูเป็นเรื่องที่ยากเกินไปเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับความรู้สึกปกติของมนุษย์เราการทำความดีให้กับคนที่เราไม่ชอบใจมันดูเป็นการฝืนใจและอาจทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังยอมแพ้หรือกำลังให้อภัยในสิ่งที่เขาอาจทำไม่ถูกต้องกับเราแต่ในความเป็นจริงแล้วแก่นแท้ของการแผ่เมตตาไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อเปลี่ยนแปลงเขาคนนั้นไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อให้เขาได้รับผลบุญหรือผลกรรมอะไรไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อเป็นชัยชนะเหนือเขาและไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อให้เรากลับไปเป็นเพื่อนกับเขาด้วยค่ะเมตตาที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือการกระทำเพื่อตัวเองเพื่อปลดปล่อยตัวเองออกจากกรงขังแห่งความเกลียดชังที่คอยกัดกินใจเราอยู่ทุกวันการแผ่เมตตาคือการหันกลับมาดูแลใจของตัวเราเองที่กำลังป่วยไข้จากอารมณ์ร้ายๆการแผ่เมตตาคือการมอบอิสรภาพทางใจให้กับตัวเองสิ่งที่เราจะค้นพบร่วมกันในตอนนี้คือการเดินทางไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริงโดยเครื่องมือที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่จะช่วยให้เราสามารถอยู่ร่วมกับความรู้สึกไม่ชอบใจนี้ได้อย่างไม่เป็นทุกข์และสามารถเดินหน้าต่อไปในชีวิตได้อย่างเบาสบายใจโดยไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่าเราต้องทำดีกับคนที่เราไม่ชอบแต่เป็นการทำดีกับใจของเราเองค่ะความรู้สึกหนักที่คอยดึงรั้งเราไว้แท้จริงแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่แล้วเราจะเข้าใจมันได้อย่างไรวันนี้เราจะมาลองใคร่ครวญดูให้ลึกซึ้งว่าความเกลียดชังนั้นมันกัดกินใจเราได้อย่างไรและทำไมการทำความเข้าใจกับมันจึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการปลดปล่อยใจของเราให้เป็นอิสระความเกลียดชังคือเรือนจำที่สร้างขึ้นเองเราหลายคนอาจไม่เคยสังเกตมาก่อนว่าความเกลียดชังนั้นทำงานกับจิตใจของเราอย่างไรลองนึกภาพตามนะคะสมมุติว่ามีบุคคลหนึ่งที่เราไม่ชอบไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรือแม้แต่คนที่เรารู้จักผ่านเรื่องราวในข่าวหรือบนโลกออนไลน์ก็ตามความรู้สึกไม่ชอบใจนั้นอาจเริ่มต้นจากเพียงแค่ความหงุดหงิดเล็กน้อยแต่เมื่อเรายิ่งจมอยู่กับมันนานเท่าไหร่ความรู้สึกนั้นก็จะยิ่งเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นจนกลายเป็นกำแพงหนาที่กักขังใจของเราเอาไว้เราเริ่มคิดถึงเขาในหลายๆครั้งของวันบางทีอาจจะก่อนนอนหรือในระหว่างที่เรากำลังทำงานอย่างอื่นอยู่ความคิดถึงเขาในแง่ลบก็แวบเข้ามาในหัวโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวทำให้เราต้องหยุดพักจากสิ่งที่ทำอยู่เพื่อย้อนกลับไปเจ็บปวดกับเรื่องราวในอดีตอีกครั้งแล้วเราก็กลายเป็นคนที่ไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันได้อย่างสงบสุขเพราะใจของเราถูกดึงรั้งไว้ด้วยก้อนอารมณ์ที่หนักอึ้งอยู่ตลอดเวลา
ความเกลียดชังเป็นเหมือนกับไฟที่เผาผลาญใจของเราให้ร้อนรุ่มอยู่ตลอดเวลาลองจินตนาการดูสิคะว่าถ้าเราต้องอุ้มก้อนถ่านที่ร้อนระอุเอาไว้ในมือตลอดเวลาเราคงไม่สามารถทำกิจกรรมอย่างอื่นได้อย่างปกติแล้วเราจะรู้สึกทรมานอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะความเกลียดชังก็ทำงานกับใจของเราในลักษณะเดียวกันมันทำให้เรานอนไม่หลับทำให้เราไม่มีสมาธิในการทำงานทำให้เราพูดจาไม่ดีกับคนอื่นและในที่สุดแล้วมันก็ย้อนกลับมาทำร้ายเราเองเราทุกคนเคยเจอเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องรู้สึกไม่ชอบใครสักคนมาแล้วทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นการถูกใส่ร้ายการถูกเอาเปรียบหรือการที่คนอื่นพูดจาทำร้ายจิตใจของเราแต่สิ่งที่สำคัญที่เราต้องเข้าใจก็คือคนคนนั้นอาจจะใช้เวลาไม่นานนักในการทำให้เราเจ็บปวดแต่เรากลับใช้เวลาที่เหลืออยู่ทั้งหมดในชีวิตเพื่อที่จะแบกรับความเจ็บปวดนั้นเอาไว้ตลอดเวลาพระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องกิเลสที่เปรียบเสมือนรากเหง้าของความไม่เป็นสุขในใจเราซึ่งหนึ่งในนั้นคือความโกรธความขัดเคืองและความเกลียดชังสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่เกิดจากใจของเราเองและมีเพียงใจของเราเท่านั้นที่จะสามารถทำความเข้าใจและจัดการกับมันได้การทำความเข้าใจธรรมชาติของความเกลียดชังนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะเพราะส่วนใหญ่มันมักจะมาพร้อมกับเหตุผลที่ดูสมเหตุสมผลสำหรับเราเช่นฉันเกลียดเขาเพราะเขาทำแบบนั้นแบบนี้กับฉันแต่หากเราลองใคร่ครวญดูให้ลึกซึ้งกว่านั้นเราจะพบว่าเหตุผลนั้นเป็นเพียงเปลือกนอกที่ปิดปกป้องความเจ็บปวดภายในใจของเราเอาไว้เราไม่จำเป็นต้องให้อภัยในสิ่งที่คนอื่นทำแต่เราสามารถเลือกที่จะไม่ให้ความเกลียดชังนั้นมาทำร้ายใจของเราได้ในทางธรรมะนั้นการแผ่เมตตาให้คนที่เกลียดจึงไม่ใช่การยอมแพ้หรือการที่เรายอมรับว่าเขาทำถูกแล้วแต่มันคือการที่เราเลือกที่จะปลดปล่อยตัวเองออกจากทุกข์ที่เราแบกรับเอาไว้เองค่ะเมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของความเกลียดชังแล้วเราจะเห็นว่ามันไม่ใช่สิ่งที่น่ารังเกียจหรือน่ากลัวแต่มันเป็นเพียงสภาวะหนึ่งของจิตใจที่เกิดขึ้นและดับไปได้หากเราเรียนรู้ที่จะมองมันอย่างเข้าใจและหันมาใช้วิธีการที่ถูกต้องในการจัดการกับมันในที่สุดแล้วใจของเราก็จะสามารถกลับมาสงบสุขและมีความเบิกบานใจได้อีกครั้งโดยไม่ต้องมีเงื่อนไขว่าเขาคนนั้นจะเปลี่ยนแปลงค่ะแล้วเราจะเริ่มต้นเดินทางในเส้นทางแห่งความเมตตานี้ได้อย่างไรเราจะทำอย่างไรเพื่อให้ใจของเราเป็นอิสระจากความเกลียดชังที่กัดกินใจเรามานานแสนนานเราจะมาเจาะลึกถึงแก่นแท้ของเมตตาที่จะทำให้เราเข้าใจว่ามันทำงานกับใจของเราอย่างไรและทำไมการแผ่เมตตาจึงไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่เราคิดค่ะเมื่อเราได้ทำความเข้าใจแล้วว่าความเกลียดชังนั้นเป็นเหมือนเรือนจำที่กักขังใจของเราเอาไว้คำถามที่ตามมาก็คือแล้วเราจะใช้กุญแจดอกไหนเพื่อไขประตูเรือนจำนั้นให้เปิดออกเราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการปลดปล่อยใจของเราให้เป็นอิสระนั่นก็คือเมตตาค่ะเมตตาไม่ใช่การให้อภัยแต่คือการสร้างสุขให้ใจเราหลายคนเมื่อพูดถึงการแผ่เมตตาให้กับคนที่เกลียดมักจะมีความรู้สึกต่อต้านขึ้นมาในใจทันทีเพราะเราเข้าใจว่าการแผ่เมตตาคือการให้อภัยหรือคือการที่เราต้องยอมรับในสิ่งที่อีกฝ่ายได้ทำไม่ดีกับเราซึ่งเป็นสิ่งที่ยากยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดแต่ในทางพระพุทธศาสนาเมตตาไม่ได้มีความหมายเพียงแค่นั้นค่ะคำว่าเมตตามาจากคำว่ามิตตะซึ่งแปลว่าเพื่อนดังนั้นเมตตาจึงหมายถึงความรู้สึกเป็นมิตรต่อเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่เรารู้จักเพื่อนที่ไม่รู้จักหรือแม้กระทั่งเพื่อนที่เคยสร้างความทุกข์ให้กับเราก็ตามเมตตาเป็นความปรารถนาดีที่ไร้เงื่อนไขเป็นความรู้สึกอยากเห็นผู้อื่นเป็นสุข
เหมือนกับที่เราอยากเห็นตัวเองเป็นสุขเมตตาจึงไม่ใช่เรื่องของการยอมแพ้หรือการให้อภัยแต่อย่างใดค่ะลองนึกถึงภาพของดวงอาทิตย์ดูนะคะดวงอาทิตย์นั้นให้ความอบอุ่นให้แสงสว่างแก่ทุกสรรพสิ่งโดยไม่เลือกปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นคนดีคนไม่ดีพืชสัตว์หรือสิ่งไม่มีชีวิตก็ตามดวงอาทิตย์ไม่ได้เลือกที่จะให้แสงสว่างกับคนดีเพียงอย่างเดียวและก็ไม่ได้เลือกที่จะซ่อนแสงสว่างจากคนที่ทำความผิดด้วยนั่นคือธรรมชาติของเมตตาค่ะมันเป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่เราสามารถสร้างและส่งออกไปได้ตลอดเวลาโดยไม่จำเป็นต้องได้รับสิ่งใดตอบแทนดังนั้นหากเรายังไม่พร้อมที่จะให้อภัยใครคนนั้นอย่างเต็มหัวใจก็ไม่เป็นไรเลยค่ะเรายังสามารถเริ่มฝึกเมตตาได้เมตตาเป็นเหมือนน้ำเย็นที่ช่วยดับไฟในใจเราในขณะที่ความเกลียดชังคือไฟที่กำลังเผาไหม้เราอยู่การแผ่เมตตาจึงเป็นเหมือนการรดน้ำลงบนไฟนั้นเพื่อให้ไฟค่อยๆมอดดับลงและไม่กลับมาทำร้ายเราได้อีกแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเริ่มต้นฝึกเมตตาก็คือเราต้องเริ่มที่ตัวเองก่อนการแผ่เมตตาให้ตัวเองคือรากฐานที่มั่นคงที่สุดของการเจริญเมตตาเพราะหากเราไม่สามารถสร้างความปรารถนาดีให้กับใจของตัวเองได้เราก็ไม่สามารถส่งต่อความปรารถนาดีนั้นให้กับผู้อื่นได้อย่างแท้จริงลองนึกภาพตามนะคะถ้าเรามีแก้วน้ำที่แห้มขอดเราจะเอาน้ำที่ไหนไปรดต้นไม้ให้เจริญเติบโตได้ฉันใดใจของเราก็ฉันนั้นค่ะหากใจของเรายังขุ่นมัวยังเต็มไปด้วยความทุกข์เราจะเอาความสุขที่ไหนไปปรารถนาให้คนอื่นได้จริงไหมคะเราสามารถเริ่มต้นการแผ่เมตตาให้ตัวเองได้ด้วยการลองนั่งในที่สงบเพียงลำพังแล้วลองทบทวนดูว่าวันนี้เราได้ทำอะไรที่ใจดีกับตัวเองแล้วหรือยังเราได้ให้อภัยตัวเองในความผิดพลาดที่เคยทำไปไหมเราได้รักและยอมรับในความเป็นตัวเองแล้วหรือยังจากนั้นลองเริ่มใช้คำภาวนาสั้นๆที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังเช่นขอให้ฉันมีความสุขขอให้ฉันปราศจากความทุกข์ขอให้ฉันมีความสุขกายสบายใจหรือขอให้ฉันพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงคำภาวนาเหล่านี้อาจฟังดูเป็นเรื่องธรรมดาแต่เมื่อเราค่อยๆท่องไปอย่างช้าๆด้วยความตั้งใจจะเป็นการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งเมตตาลงในใจเราและเมื่อเราฝึกบ่อยๆเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นทำให้ใจของเราค่อยๆเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความปรารถนาดีต่อตัวเองการแผ่เมตตาให้ตัวเองคือการสร้างเกราะป้องกันกับใจของเราค่ะเมื่อใจของเราเข้มแข็งและเต็มไปด้วยความเมตตาแล้วเราจะสามารถรับมือกับความเกลียดชังหรือความไม่สบายใจที่เกิดขึ้นได้อย่างมั่นคงโดยไม่ถูกมันดึงให้กลับเข้าไปในความทุกข์อีกครั้งเมื่อเราพร้อมแล้วเมื่อใจของเราเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาต่อตัวเองแล้วเราจะสามารถก้าวต่อไปสู่การฝึกแผ่เมตตาให้กับคนอื่นได้อย่างเป็นธรรมชาติซึ่งในส่วนต่อไปเราจะมาเรียนรู้ขั้นตอนการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อที่เราจะสามารถนำเมตตานี้ไปเป็นเครื่องมือในการปลดปล่อยใจของเราจากความเกลียดชังได้อย่างแท้จริงค่ะจากที่เราได้ทำความเข้าใจถึงแก่นแท้ของเมตตาและได้ลองฝึกเมตตาให้กับใจของตัวเองแล้วตอนนี้เราก็มีกำลังใจที่พร้อมจะก้าวต่อไปสู่การปฏิบัติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะการแผ่เมตตาให้กับคนที่เกลียดชังอาจเป็นเรื่องที่ฟังดูท้าทายแต่หากเรามีเครื่องมือที่ถูกต้องและค่อยๆก้าวไปทีละขั้นอย่างมั่นคงก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยค่ะเราจะมาเรียนรู้3ขั้นตอนสู่การแผ่เมตตาให้คนที่เกลียดไปพร้อมๆกันนะคะขอให้เราเปิดใจรับฟังและทำตามไปอย่างช้าๆไม่ต้องรีบเร่งและไม่ต้องคาดหวังผลลัพธ์ใดๆในทันทีค่ะขั้นตอนที่1ยอมรับและปล่อยวางความรู้สึกนั้นก่อนที่เราจะส่งความปรารถนาดีไปให้ใครเราต้องจัดการกับความรู้สึกของเราเองก่อนค่ะลองนึกถึงความรู้สึกเกลียดชังเป็นเหมือนกับก้อนหินที่หนักดึงอยู่ในใจเราไม่สามารถโยนก้อนหินนี้ทิ้งไปได้ในทันทีแต่เราสามารถเริ่มด้วยการทำความรู้จักกับมันอย่างเป็นมิตรได้
ในขณะที่เรากำลังนั่งอยู่ในที่ที่เงียบสงบลองหลับตาลงเบาๆแล้วนึกถึงคนที่เราไม่ชอบคนที่ทำให้เราเจ็บปวดหรือคนที่ทำให้เราต้องรู้สึกหนักใจอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องพยายามบังคับให้ความรู้สึกนั้นหายไปนะคะแค่ลองสังเกตดูว่าเมื่อเรานึกถึงเขาแล้วมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นในใจของเราบ้างอาจจะเป็นความขุ่นเคืองความโกรธหรือความเสียใจก็เป็นได้ให้เราเฝ้ามองความรู้สึกนั้นเหมือนกับที่เรามองดูก้อนเมฆที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าเราไม่ได้บังคับให้เมฆก้อนนั้นต้องหายไปแต่เราเพียงแค่เฝ้ามองมันอย่างสงบและปล่อยให้มันลอยผ่านไปตามธรรมชาติความรู้สึกของเราก็เช่นกันค่ะเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วก็จงรับรู้มันโดยไม่ตัดสินว่าดีหรือร้ายแล้วปล่อยให้มันค่อยๆจางหายไปตามกาลเวลาขั้นตอนนี้อาจดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆแต่จริงๆแล้วมันคือรากฐานที่สำคัญที่สุดค่ะเพราะถ้าเราไม่สามารถเผชิญหน้ากับความรู้สึกของตัวเองได้อย่างเป็นกลางเราจะไม่มีทางที่จะปลดปล่อยใจของเราให้เป็นอิสระได้อย่างแท้จริงเมื่อเราทำได้แล้วเมื่อใจของเราเริ่มสงบลงแล้วเราก็จะสามารถก้าวไปสู่ขั้นตอนต่อไปได้อย่างมั่นคงค่ะขั้นตอนที่ 2 ฝึกแผ่เมตตาให้คนกลางและคนที่รักการแผ่เมตตาเป็นเหมือนกับการฝึกกล้ามเนื้อค่ะเราไม่สามารถยกของหนักๆได้ในครั้งแรกที่เราเริ่มต้นดังนั้นเราจึงต้องค่อยๆฝึกจากสิ่งที่ง่ายไปหายากเพื่อสร้างกำลังใจให้กับตัวเองให้เราเริ่มต้นด้วยการแผ่เมตตาให้กับคนที่เรารู้สึกเป็นกลางก่อนค่ะคนกลางในที่นี้คือคนที่เราไม่ได้รักไม่ได้เกลียดเป็นพิเศษอาจจะเป็นพนักงานร้านกาแฟที่เราเจอทุกเช้ารปภ.หน้าบ้านของเราหรือคนที่เดินผ่านเราไปตามท้องถนนลองหลับตาลงอีกครั้งแล้วนึกถึงพวกเขาเหล่านั้นแล้วใช้คำภาวนาสั้นๆที่เรียบง่ายว่าขอให้เขาเป็นสุขขอให้เขาปราศจากความทุกข์หรือขอให้เขามีความสุขกายสบายใจเมื่อเราฝึกกับคนกลางจนใจเริ่มคุ้นชินและรู้สึกสบายแล้วให้เราขยับไปสู่การแผ่เมตตาให้กับคนที่เรารักและห่วงใยค่ะอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือคนในครอบครัวลองนึกถึงความสุขที่เราอยากเห็นพวกเขาได้รับและภาวนาคำเดิมๆซ้ำๆขอให้พ่อแม่ของฉันมีความสุขขอให้คนที่ฉันรักมีความสุขการฝึกกับคนที่เรารักจะช่วยให้ใจของเราเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกอบอุ่นและทำให้เรายิ่งมีกำลังใจในการแผ่เมตตาต่อไปค่ะเมื่อเราได้ฝึกแผ่เมตตาให้กับตัวเองคนกลางและคนที่เรารักจนชำนาญแล้วเราก็จะค้นพบว่าใจของเรามีพื้นที่สำหรับความรักและความปรารถนาดีเพิ่มขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อและความรู้สึกนั้นก็จะกลายเป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่เราสามารถนำไปใช้ในขั้นตอนที่ท้าทายที่สุดได้ค่ะขั้นตอนที่ 3 การแผ่เมตตาให้ผู้ที่เกลียดชังนี่คือขั้นตอนที่เราจะได้ใช้เครื่องมือที่เราฝึกฝนมาทั้งหมดเพื่อปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระอย่างแท้จริงค่ะลองนึกภาพตามนะคะในขณะที่เรานั่งอยู่ในที่ที่สงบและรู้สึกสบายใจแล้วให้เราลองนึกถึงคนที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีขึ้นมาในใจอีกครั้งแทนที่จะนึกถึงสิ่งที่เขาได้ทำไม่ดีกับเราหรือคำพูดที่ทำร้ายเราให้เราลองใช้จินตนาการเพื่อมองเห็นเขาในแง่มุมอื่นดูค่ะลองนึกภาพเขาในตอนที่ยังเป็นเด็กตัวเล็กๆหรือตอนที่เขากำลังเผชิญหน้ากับความทุกข์บางอย่างในชีวิตคนเรามักจะทำร้ายผู้อื่นก็ต่อเมื่อใจของตัวเองกำลังเจ็บปวดหากเราสามารถมองเห็นความเจ็บปวดในตัวเขาได้ก็อาจจะทำให้ใจของเราอ่อนโยนลงได้บ้างเมื่อใจของเราพร้อมแล้วให้เราเริ่มต้นภาวนาอย่างช้าๆค่ะโดยไม่ต้องคาดหวังว่าเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงไปหรือต้องมาขอโทษเราแต่เป็นการส่งความปรารถนาดีออกไปจากใจที่เต็มไปด้วยเมตตาของเราอาจใช้คำภาวนาว่าขอให้ชื่อเขามีความสุขขอให้ชื่อเขาปราศจากความทุกข์
ขอให้ชื่อเขามีความสุขกายสบายใจหรือขอให้ชื่อเขาพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงคำภาวนาเหล่านี้อาจฟังดูเรียกง่ายค่ะเพราะทุกครั้งที่เราเอ่ยคำเหล่านี้ด้วยใจที่ตั้งมั่นมันคือการที่เรากำลังรดน้ำให้กับเมล็ดพันธุ์แห่งเมตตาในใจของเราเองและกำลังลดทอนไฟแห่งความเกลียดชังที่เผาผลาญเราอยู่ให้ค่อยๆมอดดับลงเราไม่ได้ทำสิ่งนี้เพื่อเขาแต่เรากำลังทำสิ่งนี้เพื่อตัวเองค่ะเพื่อที่จะได้เป็นอิสระจากความทุกข์ที่เราแบกรับมานานแสนนานเราเพียงแค่ส่งความปรารถนาดีออกไปโดยไม่จำเป็นต้องชอบเขาหรือรักเขาขอแค่เพียงใจของเราไม่มีความเกลียดชังหลงเหลืออยู่ก็เพียงพอแล้วค่ะการฝึกแผ่เมตตาให้คนที่เกลียดอาจไม่ใช่เรื่องที่ทำสำเร็จได้ในวันเดียวค่ะมันอาจจะต้องใช้ความพยายามและความอดทนอย่างสม่ำเสมอแต่ในทุกๆครั้งที่เราทำเราจะรู้สึกได้ถึงความเบาสบายใจที่เพิ่มขึ้นและจะรู้ว่าเรากำลังเดินหน้าไปสู่หนทางแห่งความสงบสุขที่แท้จริงซึ่งเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราค่ะในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาพูดถึงผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราปลดปล่อยใจของเราจากความเกลียดชังได้สำเร็จค่ะเราได้เดินทางมาจนถึงบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้พูดคุยกันแล้วนะคะจากการทำความเข้าใจธรรมชาติของความเกลียดชังไปจนถึงการฝึกฝนแผ่เมตตาด้วยตัวเองและคนรอบข้างและในที่สุดก็มาถึงการเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่ท้าทายที่สุดของเราในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาพูดถึงผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อเราได้ปลดปล่อยใจของเราจากพันธนาการของความเกลียดชังได้อย่างแท้จริงค่ะบ่อยครั้งที่เราคิดว่าการที่เราจะชนะความเกลียดชังได้ก็ต่อเมื่อคนที่เราเกลียดต้องได้รับผลกรรมหรือต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นตามที่เราต้องการแต่ในทางธรรมะแล้วชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำของผู้อื่นเลยค่ะชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการที่เราเป็นอิสระจากความทุกข์ที่ความเกลียดชังสร้างขึ้นมาในใจของเราต่างหากค่ะลองนึกภาพตามนะคะหากเราเปรียบความเกลียดชังเป็นเหมือนกับก้อนหินที่หนักอึ้งที่เราแบกไว้บนบ่าตลอดเวลาไม่ว่าเราจะเดินไปที่ไหนทำอะไรก็ตามก้อนหินนี้ก็ยังคงอยู่กับเราสร้างความเหน็ดเหนื่อยและเจ็บปวดให้กับเราอยู่ตลอดเวลาแต่เมื่อเราตัดสินใจที่จะแผ่เมตตาและเลือกที่จะวางก้อนหินนั้นลงไม่ว่าคนคนนั้นจะเปลี่ยนไปหรือไม่ก็ตามเราก็จะไม่ต้องแบกรับความหนักอึ้งนั้นอีกต่อไปเราจะรู้สึกได้ถึงความเบาสบายใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนการหายใจของเราจะปลอดโปร่งขึ้นการมองโลกของเราจะสดใสขึ้นและจิตใจของเราก็จะมีความสุขสงบที่ยั่งยืนขึ้นนี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ในพระคาถาบทหนึ่งว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรซึ่งไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมรับหรือยินยอมให้ใครทำร้ายเราแต่หมายถึงการที่เราเลือกที่จะไม่สร้างเวรสร้างกรรมให้กับใจของตัวเองต่างหากเมื่อใจของเราไม่มีความเกลียดชังไม่มีไฟที่เผาผลาญอยู่ภายในเราก็จะสามารถมองเห็นโลกตามความเป็นจริงได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะเราจะสามารถใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องกังวลกับอดีตที่คอยหลอกหลอนและไม่ต้องกังวลกับอนาคตที่ไม่แน่นอนความสงบสุขที่เราสร้างขึ้นนี้ยังส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะเมื่อใจของเรามีเมตตามากขึ้นเราจะสามารถพูดคุยกับคนรอบข้างด้วยความเข้าใจและเมตตามากขึ้นเช่นกันทำให้ความสัมพันธ์ต่างๆดีขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติและที่สำคัญที่สุดคือเราจะสามารถเป็นที่พึ่งทางใจให้กับคนอื่นๆที่กำลังเผชิญหน้ากับความทุกข์ได้อีกด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้ขอให้เราจดจำไว้เสมอนะคะว่าการแผ่เมตตาไม่ใช่เรื่องของการเป็นคนดีการแผ่เมตตาไม่ใช่เรื่องของการเป็นผู้ชนะในความขัดแย้งและการแผ่เมตตาไม่ใช่เรื่องของการยอมให้คนอื่นทำร้ายเราอีกต่อไปค่ะแต่การแผ่เมตตาคือการทำเพื่อตัวเองเพื่อที่เราจะได้เป็นอิสระจากความทุกข์เพื่อให้ใจของเราได้เป็นที่พักพิงที่สงบสุขและเพื่อที่เราจะสามารถใช้ชีวิตอยู่กับโลกนี้ได้อย่างเบาสบายและงดงามขอให้เมตตาจงเกิดขึ้นในใจของท่านทุกๆคนนะคะหากท่านต้องการฟังธรรมะดีๆที่จะช่วยนำทางใจของท่านให้เข้าใกล้ความสุขและความสงบสุขมากยิ่งขึ้นอย่าลืมกดติดตามช่องพุทธสร้างสุขของเราไว้เพื่อไม่ให้พลาดธรรมะดีๆในครั้งต่อไปค่ะ